หลังจากไฟแล้วครับก็จะมี power feed นะครับ power feed จะใช้ไฟที่เลี้ยงจากตู้คอนโทรลนะครับเป็นไฟ110นะครับย้ำอีกทีว่า110เท่านั้นนะครับก็จะมีสัญลักษณ์โชว์อยู่ว่าจำเป็นต้องเป็นไฟ110นะครับมีหลายๆครั้งที่ลูกค้านำไปเสียบไฟ220นะครับปัญหาคือข้างในครับช็อตนะครับกรณีนี้เราไม่รับประกันนะครับจะมีไฟที่ตู้เลี้ยงนะครับเดี๋ยวจะนำมาดูว่าฟีดเรียบร้อยไหม power on อยู่ที่นี่ฮะปุ่มนี้ power on ครับไฟโชว์นะครับก็จะมีปุ่มคำสั่งว่าให้เดินยาวหรือว่าเป็นคำว่ากดติดปล่อยดับหรือจ็อกนะครับตัวนี้ volume ความเร็วนะฮะตัวนี้ทิศทางซ้ายหรือขวานะครับปุ่มสีแดงคือปุ่มเร็วสูงสุดไม่ว่าทิศทางหรือ volume อยู่เท่าไหร่ถ้ากดปุ่มสีแดงพวกเร็วที่สุดเลยครับเรามาดูว่าใช้งานยังไงนะฮะเห็นไหมครับตัวนี้ volume นะครับปรับรอบช้าเร็วนะครับทิศทางครับถ้าอยู่รอบช้าสุดกด Pallet ครับ Pallet เร็วที่สุดอย่างนี้ครับถ้าตัวนี้ไม่ทำงานก็จะไม่เดินนะครับตัวนี้เดินตัวนี้ไม่เดินนะครับตัวนี้เดินตัวนี้ไม่เดินตัวนี้จ็อกครับกดติดไฟดับนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วมาดูที่ตำแหน่ง Limit Switch นะครับหลังจากที่ฟีดเดินนะฮะจะมีตำแหน่งตัวตัดนะครับถ้ามีตัวสต็อปมาชนนะฮะเครื่องจะหยุดนะครับมีสต็อปที่นี่มาชนเครื่องจะหยุดแบบนี้ครับหยุดแบบนี้ครับเหมือนกันครับที่ทางตรงข้ามนะครับถ้าสต็อปตัวนี้วิ่งไปชนเครื่องก็จะหยุดนะครับเรามาดูกันต้องเช็คล็อกนะครับว่าล็อกคลายหมดแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วตัวนี้ผมต้องตั้งอยู่ในระยะต่อไปนะครับก็มีข้อสังเกตคือมาดูทางนี้นะครับตัวนี้ระยะครับใกล้ชนแล้วนะฮะเราก็ต้องตั้งลิมิตให้ชนก่อนที่ตัวนี้จะถึงนะครับนี่ฮะเพื่อความปลอดภัยไม่อย่างนั้นเขาก็ฟีดชนก่อนลิมิตจะไม่ตัดนะครับตัวนี้ความหมายก็คือตัวนี้คือระยะสุดท้ายแล้วครับถ้าเลื่อนออกมาอันนี้ไม่ควรเลื่อนออกมาแล้วครับต้องทำสต็อปเปอร์ไว้ที่นี่นะครับหรือว่าต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเหมือนกันครับตรงกันข้ามก็เหมือนกันครับต้องเช็คมาอยู่ในระยะปลอดภัยนะครับเท่ากันฝั่งนี้นะฮะพอถึงตำแหน่งตรงนี้จะหยุดนะฮะเครื่องหยุดครับตรงนี้ฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอในวิดีโอถัดไป